อะไร ข้ามฝั่งมาเลยนะนี่ข้ามฝั่งเลยนะตอนสองเนี่ยไม่เห็นได้ไหมอ่ะลูกอ่ะเอ็มเดินไปที่ร้านให้ดีกว่าที่ไหนละ จะไปเอาโลดมันเป็นยังมันติดตรงนี้แหละไม่ซ้ำไปเลยได้ไหมก็จะได้ต่างได้จ้า